ตามทฤษฎีบิ๊กแบงเอกภพก่อกำเนิดขึ้นจากการระเบิดครั้งใหญ่โลกเองก็เป็นผลิตผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นการเวลาหมุนผ่านไปสิ่งมีชีวิตต่างๆนั้นก็ได้กำเนิดขึ้นวิวัฒนาการดำเนินไปพร้อมกับความสงสัยท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากดาวโลกอยู่หรือไม่วันนี้อับดุลไททูบได้นำเอาวัตถุโบราณที่เชื่อกันว่าเป็นร่องรอยการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวใน6วัตถุโบราณที่เชื่อกันว่ามีที่มาจากมนุษย์ต่างดาวครับงานดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำ3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานโรงแรมหรือเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. โดงูรูปปั้นโดงุของญี่ปุ่นเป็นรูปปั้นโบราณที่เชื่อกันว่าถูกสร้างในยุคโจมงเมื่อ 14,000 ถึง 400 ปีก่อนคริสตกาลโดยรูปปั้นนี้จะมีร่างกายเหมือนมนุษย์หากแต่องค์ประกอบอื่นของร่างกายอย่างดวงตาที่กลมโตศีรษะขนาดใหญ่ชุดและหมวกที่ดูเหมือนกับชุดนักบินอวกาศทำให้เกิดสมมติฐานที่ว่าวัตถุโบราณชิ้นนี้อาจจะเป็นรูปปั้นที่ได้รับอิทธิพลมาจากมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลกเพื่อมอบความรู้ต่างๆให้กับมนุษย์ในยุคโบราณอย่างไรก็ตามรูปปั้นโดงูยังถูกพูดถึงในอีกหลายแง่มุมทั้งตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์หญิงตั้งครรภ์เครื่องรางของขลังไปจนถึงหุ่นนักรบโบราณปัจจุบันรูปปั้นโดงูจะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติโตเกียวและพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินาราในประเทศญี่ปุ่น 2. อนุสาวรีย์โยนากุนิโยนากุนิซากหินโบราณใต้ทะเลญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในสิ่งลึกลับที่เชื่อกันว่าอาจจะเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อเกือบ 12,000 ปีที่แล้วซากหินดังกล่าวมีลักษณะการเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบบางจุดมีขั้นบันไดและช่องทางเดินทำให้นักสำรวจบางคนเชื่อว่าสิ่งก่อสร้างนี้อาจเคยอยู่บนพื้นดินและถูกสึนามิถล่มจนจมสู่ใต้ทะเลในขณะที่บางส่วนก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นซากยานอวกาศโบราณหรือเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวเนื่องจากช่วงอายุของซากหินโยนากุนิมีความเก่าแก่กว่าอารยธรรมของมนุษย์ที่มีความพร้อมหรือมีเทคโนโลยีในการสร้างแม้แต่พีระมิดของอียิปต์ที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดก็ยังถูกสร้างหลังจากนั้นหลายพันปีครับนักวิชาการหลายคนได้ทำการศึกษาและให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโยนากุนิไว้ว่าสถานที่แห่งนี้ก่อตัวเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหินนั้นได้มีการแตกตัวตามแนวขนานที่ถูกน้ำกัดเซาะและการเคลื่อนที่ของแนวเปลือกโลกทำให้หินแยกออกจากกันซากหินดังกล่าวจึงมีขอบเรียบตรงเหมือนถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัดมาจนถึงในปัจจุบัน 3. ฝาโลงศพของกษัตริย์พาแคลฝาโลงศพของกษัตริย์พาแคลแห่งอารยธรรมมายาเป็นวัตถุโบราณที่โด่งดังชิ้นหนึ่งของอารยธรรมนี้โดยกษัตริย์พาแคลเดอะเกรทเป็นกษัตริย์มายาที่ขึ้นครองราชย์ในช่วงปีค.ศ. 615 ถึง 683 หลังจากสวรรคตพระศพของพระองค์ก็ถูกจัดเก็บไว้ที่วิหารปาเลงเก้หลังจากการค้นพบโลงศพก็เกิดประเด็นถกเถียงกันในเหล่านักวิชาการว่าภาพแกะสลักบนฝาโลงศพที่มีน้ำหนักกว่า5 ตันแสดงถึงสิ่งใดกันแน่ในเรื่องนี้อิริก ฟอน ดานิเกนนักเขียนเจ้าของทฤษฎีพระเจ้าจากอวกาศตั้งข้อสังเกตว่ากษัตริย์มายากำลังขับยานอวกาศมุ่งสู่ดวงดาวโดยวัตถุที่สันนิษฐานว่าเป็นยานอวกาศมีฟังก์ชันการทำงานของท่อออกซิเจนไอพ่นและเครื่องมือบังคับทิศทางในขณะเดียวกันนักโบราณคดีกลับให้ข้อมูลที่แตกต่างออกไปโดยพวกเขามองว่าภาพสลักนี้เป็นการเดินทางไปสู่ยมโลกของกษัตริย์พาคาวและสิ่งที่เหมือนยานอวกาศคือวากาชานต้นไม้แกนโลกที่เชื่อมต่อระหว่างดินแดนใต้พิภพดินแดนมนุษย์และสวงสวรรค์ 4. อักษรอียิปต์โบราณรูปเฮลิคอปเตอร์ภาพสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยอย่างเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และเรือดำน้ำปรากฏขึ้นบนผนังวิหารของฟาโรห์เซติที่ 1ในนครโบราณอาไบดอสซึ่งมีอายุยาวนานกว่า 3,000 ปีการค้นพบนี้สร้างความสนใจให้กับผู้คนเพราะนี่อาจจะเป็นการพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณและความรู้ที่ชาวอียิปต์ได้รับนั้นมาจากนักเดินทางข้ามเวลาหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก
แต่นักวิชาการและนักโบราณคดีกลับไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้พวกเขาอธิบายว่าอักษรดังกล่าวได้ถูกแกะสลักขึ้นใน2ช่วงครั้งแรกคือสมัยฟาโรห์เซติที่1และอีกครั้งในสมัยฟาโรห์รามเสสที่2นั่นจึงทำให้เมื่อเวลาผ่านไปแผ่นหินสลักนี้ได้เกิดการผุกร่อนร่องรอยบนนั้นจึงเกิดการทับซ้อนกันและสมองของผู้ดูมีการรับรู้แบบพาไรโดเลียที่สั่งการให้เกิดการทบทวนความทรงจำจากสิ่งเร้าที่มองเห็นโดยดึงภาพที่ใกล้เคียงและมีความคุ้นชินออกมาทำให้เราเห็นอักษรจารึกเป็นภาพของสิ่งประดิษฐ์ในยุคปัจจุบัน 5. ภาพวาดบนผนังถ้ำทัสซิลีอัลจีเรียในช่วงต้นทศวรรษที่ 1930 มีการค้นพบทางโบราณคดีที่น่าสนใจทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐแอลจีเรียในที่ราบสูงทัสซิลีโดยมีการพบภาพวาดบนหินซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าศิลปะดังกล่าวมีอายุย้อนกลับไปถึง 10,000 ปีในภาพวาดได้มีการบันทึกเรื่องราวชีวิตในพื้นที่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งมีภาพสัตว์พันธุ์พืชรวมทั้งกิจกรรมของผู้คนในสมัยนั้นแต่ว่าภาพที่ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือภาพมนุษย์หัวกลมในลักษณะชุดที่คล้ายกับชุดนักบินอวกาศมีทั้งหมวกครอบหัวทรงกลมถุงมือและชุดรัดรูปนอกจากนี้อิริยาบถของมนุษย์ในภาพวาดยังมีลักษณะลอยได้เหมือนอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงจึงเกิดเป็นทฤษฎีว่ามนุษย์หัวกลมในภาพวาดอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ 6. หน้ากากซานซิงตุยหน้ากากซานซิงตุยเป็นหนึ่งในวัตถุโบราณที่ค้นพบในมณฑลซื่อชวนหรือเสฉวนของจีนจากการตรวจสอบพบว่าหน้ากากบางชิ้นมีอายุย้อนกลับไปถึงเกือบ 3,000 ปีการพบหน้ากากดังกล่าวทำให้เกิดการถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นของมนุษย์ต่างดาวในดินแดนจีนโบราณเนื่องจากหน้ากากหลายชิ้นที่ค้นพบมีลักษณะไม่เหมือนกับใบหน้าของมนุษย์ทั่วไปรูปปั้นจะมีใบหูกลางคิ้วใหญ่ตาโตจมูกใหญ่และปากกว้างทำให้เกิดสมมติฐานว่าหน้ากากเหล่านี้อาจได้รับรูปแบบมาจากมนุษย์ต่างดาวในสมัยโบราณแหล่งโบราณคดีซานซิงตุยจึงถูกจับตามองว่าเป็นแหล่งอารยธรรมที่มาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกอย่างไรก็ตามผู้อำนวยการสถาบันโบราณคดีและสังคมศาสตร์ของจีนได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ไว้ว่าการที่หน้ากากซานซิงตุยมีลักษณะไม่เหมือนใบหน้าของมนุษย์นั้นเป็นเพราะใบหน้านี้สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบใบหน้าของทวยเทพและด้วยรูปแบบทางศิลปะที่ไม่เหมือนกับศิลปะของชาวจีนทำให้เกิดความเข้าใจผิดดังกล่าวเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงปัจจุบันการตามหาคำตอบในคำถามนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต่างให้ความสนใจดังนั้นในบางครั้งจะมีการหยิบยกเอาสิ่งของในสมัยโบราณมาเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องนี้เพื่อหาความเป็นไปได้วัตถุโบราณหลายชิ้นได้รับคำอธิบายถึงที่มาแต่ในขณะที่อีกหลายชิ้นก็ยังคงเป็นปริศนารอวันพิสูจน์ไม่แน่ว่าในเวลาอันใกล้เราอาจจะได้รับคำตอบทั้งที่มาของวัตถุโบราณและการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ครับ